สวัสดีครับผมนะกลับมาปะกันแฮมช่วงที่2ครับกับออดอิดแลกวันนี้จะมาแดกนี่ที่ทำเส้นเนี่ยลาบเผ็ดขมครับพี่น้องครับผมมาเอามาเริ่มกันเลยครับผม
อ
เรียบร้อยครับพี่น้องครับผมรอบนี้เล่นเข้า15 บาทเหลือเข้าอันนี้มดคือมันนี่มันร่อยสุดยอดเนี่ยแตกหิวพุ่งเลยครับผมใครชอบนะครับผมลาบนี่ก็ไปซื้อกันได้ครับผมนะฮะร้านผมจังหวัดร้านไอ้เนงอยู่ไหนนะติดกับร้านเมนิดนะครับพี่น้องผมจะอู้ยังนี่เพชรติดกับร้านเราตองนะครับผมยกเราตองปุ๊บจดลาบสุดยอดครับผมชอบคลิปนี้กดไลค์ให้กินนะครับผมกดไลค์ถึง2 คลิปนะครับผมแบ่งเป็น2 พาร์ทนะครับเจอกันคลิปหน้าจะเป็นเมนูอย่างนั้นนะพี่น้องเด้อกำลังใจให้ผมนะครับผม1 ไลค์ 1 แชร์วันนี้ครับผมอุกบาทสวัสดีครับผมไม่แต่เหงื่อแตกยังรออยู่เฮ้ย